เมื่อพูดถึงอเล็กซานเดอร์มหาราชภาพจำของใครหลายคนคือผู้นำทัพผู้ไม่เคยพ่ายในสนามรบผู้พิชิตครึ่งค่อนโลกในวัยเพียง30 ปีแต่เบื้องหลังของความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกนั้นกลับซ่อนเรื่องราวอันลึกซึ้งซับซ้อนและเปี่ยมอารมณ์ของชายคนหนึ่งที่รักโดยไม่จำกัดเพศและกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตนในโลกที่ยังไม่รู้จักคำว่า LGBTQ+ ด้วยซ้ำในขณะที่หนึ่งในหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Alexander 2014 The Ultimate Cut Version พยายามเล่าประวัติศาสตร์ด้านสงครามการเมืองและความทะเยอทะยานและเลือกที่จะลดทอนเนื้อหาบางอย่างบางช่วงชีวิตของหัวใจรักของอเล็กซานเดอร์โดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบชายรักชายที่หนังยังเล่าไม่หมดทั้งที่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์กลับยืนยันอย่างชัดเจนและหนักแน่นในโลกยุคปัจจุบันคำว่า LGBTQ+ มักถูกมองว่าเป็นการเบี่ยงเบนจากค่านิยมดั้งเดิมแต่ในกรีกยุคโบราณความรักระหว่างชายกับชายกลับถูกกล่าวถึงในฐานะความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์และนั่นคือบริบทที่เราต้องใช้ในการเข้าใจความรักอันเป็นตำนานตลอดกาลระหว่างอเล็กซานเดอร์มหาราชและเฮเฟสเตียนเราจึงต้องมองในกรอบของค่านิยมที่แท้จริงในสมัยนั้นไม่ใช่กรอบค่านิยมและศีลธรรมสมัยใหม่อย่างเช่นปัจจุบันแอนดรูว์ ชักนักประวัติศาสตร์ผู้กล้าหยิบหัวข้ออ่อนไหวนี้ขึ้นมาผ่าตรงๆบนพื้นฐานของเอกสารโบราณมากกว่า20ฉบับและการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งทางวัฒนธรรมยุคกรีกโบราณหลักฐานเหล่านี้ไม่เพียงยืนยันอย่างชัดเจนว่าอเล็กซานเดอร์มีความรักกับผู้ชายและผู้หญิงมากมายหลายคนและยังแสดงให้เห็นว่าความรักนั้นทรงอิทธิพลต่อการตัดสินใจในชีวิตการเมืองและแม้กระทั่งการทำศึกเฮเฟสเตียนคือคนสนิทที่สุดในชีวิตของอเล็กซานเดอร์เขาไม่ได้เป็นแค่แม่ทัพผู้เก่งกาจแต่คือคนที่เติบโตเคียงบ่าเคียงไหลมาตั้งแต่วัยเยาว์เรียนกับอริสโตเติลด้วยกันร่วมฝึกทหารและผ่านสงครามมาทุกสมรภูมินี่คือชายที่อเล็กซานเดอร์เลือกจะให้เคียงข้างในทุกช่วงชีวิตตั้งแต่วันแรกที่ฝึกกับอริสโตเติลไปจนถึงวันที่เขาตายอเล็กซานเดอร์ไม่เคยอยู่ห่างจากเฮเฟสเตียนแอนดรูว์ ชักระบุอย่างชัดเจนว่าในบริบทของสังคมกรีกโบราณความสัมพันธ์แบบชายรักชายไม่ใช่เรื่องผิดหรือซ่อนเร้นตรงกันข้ามมันคือความผูกพันที่สูงส่งโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับอาร์คลิลิสแล้วปาโตรคลูสซึ่งเป็นแบบอย่างแห่งชายรักชายในวรรณคดีพลูทาร์กระบุว่าไม่มีใครเข้าใจอเล็กซานเดอร์ได้ดีเท่าเฮเฟสเตียนและหลายแหล่งยังกล่าวว่าอเล็กซานเดอร์ไว้ใจเขามากกว่าใครทั้งหมดสิ่งที่น่าจดจำและมีความหมายอย่างยิ่งคือเหตุการณ์ที่อเล็กซานเดอร์และเฮเฟสเตียนเดินทางไปยังเมืองทรอยทั้งสองคนวางมงกุฎบนหลุมศพของอาร์คลิลิสและปาโตรคลูสซึ่งในวรรณกรรมกรีกโบราณถือเป็นคู่รักชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอเล็กซานเดอร์วางมงกุฎให้อาร์คลิลิสส่วนเฮเฟสเตียนวางให้ปาโตรคลูสการกระทำนี้คือการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองกับตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมกรีกยุคนั้นอาร์คลิลิสและปาโตรคลูสเป็นคู่ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบบอย่างของความกล้าหาญความรักและการเสียสละซึ่งอเล็กซานเดอร์ก็เรียนแบบความรักนั้นทั้งในความสัมพันธ์ส่วนตัวและในการทหารเมื่อเฮเฟสเตียนเสียชีวิตลงในปี324ก่อนคริสต์กาลอเล็กซานเดอร์ถึงกับล้มป่วยจากความโศกเศร้าในขณะที่หนังอาจจะข้ามรายละเอียดส่วนนี้ไปแต่ในบันทึกทางประวัติศาสตร์แล้วอเล็กซานเดอร์สั่งประหารหมอที่ชื่อกลอเซียสเป็นหนึ่งในการแสดงออกถึงความโกรธและความเจ็บปวดอย่างรุนแรงของเขาสาเหตุที่แท้จริงของการสั่งประหารนั้นมีข้อถกเถียงในหมู่นักประวัติศาสตร์โบราณถึงสาเหตุที่แท้จริงแต่ทั้งหมดยังคงวนเวียนอยู่ที่ความประมาทเลินเล่อบางแหล่งข้อมูลกล่าวว่าหมอกลอเซียสให้ยาผิดแก่เฮเฟสเตียนในขณะที่อีกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือกว่าระบุว่ากลอเซียสละเลยหน้าที่ของตนเองเขาทิ้งคนไข้ที่ยังไม่หายดีเพื่อไปชมการแข่งขันกีฬาในโรงละครในช่วงที่หมอไม่อยู่นี่เองที่เฮเฟสเตียนลุกขึ้นมากินไก่ต้มและดื่มไวน์ซึ่งทำให้อาการทรุดลงและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อาจไม่ได้เชื่อว่าหมอวางยาพิษจริงๆแต่การประหารชีวิตนี้คือการระบายความโกรธและหาคนรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เขารับไม่ได้มันแสดงให้เห็นถึงภาวะที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลโดยสิ้นเชิงและความรักที่เขามีต่อเฮเฟสเตียนนั้นยิ่งใหญ่เสียจนการตายของเขาต้องมีราคาที่ต้องจ่ายแม้ว่าจะเป็นชีวิตของแพทย์ก็ตามการสั่งให้ทั่วทั้งอาณาจักร
โกนผมเพื่อไว้ทุกข์นี่คือการกระทำที่แสดงถึงสเกลความโศกเศร้าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าเรื่องส่วนตัวแต่เป็นการยกระดับการตายของเฮเฟสเตียนให้เทียบเท่ากับการสูญเสียของราชวงศ์เลยทีเดียวหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ชัดว่าการสั่งให้ดับไฟศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งดินแดนเปอร์เซียจนกว่าพิธีศพจะเสร็จสิ้นนั้นเป็นธรรมเนียมที่ชาวเปอร์เซียปฏิบัติเมื่อกษัตริย์ของพวกเขาสิ้นพระชนม์การกระทำนี้เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่าการสูญเสียเฮเฟสเตียนมีความสำคัญเทียบเท่ากับการสูญเสียกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ไม่ได้สั่งแค่ให้คนโกนผมแต่ยังสั่งให้โกนแผงคอและหางของม้าและล่อทั้งหมดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสั่งให้หรือทำลายใบเสมาหรือส่วนบนของกำแพงเมืองต่างๆที่อยู่รายรอบเพื่อให้เมืองเหล่านั้นดูหัวโล้นและเศร้าโศกนี่คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่และรุนแรงมากความหมายเบื้องหลังความโศกเศร้านี้เขากำลังใช้อำนาจในฐานะมหาจักรพรรดิในการบังคับให้ทั้งโลกรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเขายกระดับเฮเฟสเตียนจากคนที่เขารักมากที่สุดให้กลายเป็นตัวตนอีกภาคหนึ่งของกษัตริย์ซึ่งการสูญเสียเขาไปก็เปรียบเสมือนอาณาจักรได้สูญเสียส่วนหนึ่งของกษัตริย์ไปด้วยอเล็กซานเดอร์ได้ส่งคณะทูตเดินทางไปยังวิหารของเทพเจ้าซุสอัมมอนที่โอเอซิสซิวาในอียิปต์ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยประกาศว่าตัวอเล็กซานเดอร์เองสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าคำถามที่ส่งไปนั้นคือเขาสามารถสถาปนาและบูชาเฮเฟสเตียนในฐานะเทพเจ้าได้หรือไม่ในประเด็นนี้คือจุดสูงสุดที่แสดงให้เห็นว่าเขาพยายามจะเอาชนะความตายของเฮเฟสเตียนด้วยการมอบความเป็นอมตะให้คำพยากรณ์ได้ตอบกลับมาว่าไม่อนุญาตให้บูชาเฮเฟสเตียนในฐานะเทพเจ้าเต็มตัวแต่อนุญาตให้บูชาในฐานะวีรบุรุษศักดิ์สิทธิ์แต่ในความเชื่อกรีกโบราณวีรบุรุษคือบุคคลที่อยู่กึ่งกลางระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าและมีสิทธิ์ได้รับการบูชาและเส้นสวงแอนดรูว์ ชักเขียนไว้อย่างลึกซึ้งว่านี่ไม่ใช่การไว้ทุกข์เพื่อนแต่นี่คือการไว้อาลัยต่อคู่ชีวิตเขาระเบิดความเจ็บปวดออกมาโดยไม่เกรงว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอเพราะสำหรับอเล็กซานเดอร์แล้วเฮเฟสเตียนคืออีกครึ่งหนึ่งของเขาเหมือนกับหัวใจของเขาได้ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งบาโกอัสยูนุกหรือขันทีผู้ขโมยใจราชาบาโกอัสคือขันทีชาวเปอร์เซียผู้มีความงามเป็นเลิศเขาปรากฏตัวหลังจากอเล็กซานเดอร์พิชิตแคว้นเฮอร์เคเนียซึ่งเป็นช่วงที่จักรวรรดิเปอร์เซียกำลังสั่นคลอนความงามของบาโกอัสถูกกล่าวถึงบ่อยในแหล่งข้อมูลโบราณเช่นเคอร์ทิอุสพลูทานอาเทเนอุสและดิคาอาคัสซึ่งสื่อชัดว่าเขาเป็นอีโรเมนอสหรือคนรักแบบชายรักชายของอเล็กซานเดอร์สิ่งที่น่าทึ่งคืออเล็กซานเดอร์ไม่เพียงแค่รับบาโกอัสเข้ามาในราชสำนักแต่ยังมอบเกียรติอันสูงสุดแก่เขาในที่สาธารณะเหตุการณ์ที่โด่งดังที่แสดงออกถึงการแสดงความรักต่อสาธารณะชัดเจนที่สุดคืองานประกวดเต้นระบำในคามาเนีย324 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งบาโกอัสชนะการแสดงและชาวมาซิโดเนียส่งเสียงเชียร์ให้อเล็กซานเดอร์จุมพิษผู้ชนะซึ่งพระองค์ก็จุมพิษบาโกอัสต่อหน้าสาธารณชนอย่างเปิดเผยบาโกอัสไม่ใช่แค่คนโปรดในเชิงชู้สาวแต่ยังได้รับตำแหน่งทางการทูตและมีบทบาทในการบริหารราชสำนักหลังเฮเฟสเตียนตายเขาได้รับเกียรติเป็นหนึ่งใน Friends of the King และถึงขั้นเป็นผู้ดูแลกองเรือในลุ่มน้ำสินธุซึ่งเป็นเกียรติที่แสดงถึงฐานะระดับสูงทางการเมืองไม่ใช่เพียงเป็นข้ารับใช้ทางเพศแอนดรูว์ ชักวิเคราะห์ว่าบาโกอัสคือผู้แทนของอเล็กซานเดอร์ในการรวมวัฒนธรรมเปอร์เซียเข้าสู่อาณาจักรกรีกความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความหลงไหลแต่คือการเชื่อมสะพานระหว่างสองโลกในขณะที่ในหนังอเล็กซานเดอร์ 2014 ไม่มีการกล่าวถึงบทบาททางการเมืองที่สำคัญของบาโกอัสเลยทำให้บุคลิกของเขาดูเหมือนเป็นแค่ชายบำเรอมากกว่าจะเป็นขุนนางเปอร์เซียผู้มีอิทธิพลร็อกซาน่าหรือออกเสียงแบบกรีกโบราณว่าร็อกซาเน่คือหญิงสาวชาวแบคเทียที่อเล็กซานเดอร์พบในเอเชียกลางในขณะที่แม่ทัพหลายคนต้องการจับเธอเป็นเฉลยหรือบรรณาการอเล็กซานเดอร์กลับเลือกแต่งงานกับเธออย่างเป็นทางการในหนังหลายเวอร์ชั่นมักแสดงว่าอเล็กซานเดอร์แต่งงานกับร็อกซาน่าเพราะความใคร่หรือเหตุผลทางการเมืองแต่แอนดรูว์ ชักยืนยันจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่านี่คือความรักที่เต็มไปด้วยความเคารพให้เกียรติและการยอมรับในวัฒนธรรมต่างชาติเพ
พลูถากเล่าว่าอเล็กซานเดอร์หลงรักร็อกซาน่าทันทีที่เห็นเธอเต้นระบำและปฏิเสธไม่ให้ใครแตะต้องเธอจนกว่าจะได้แต่งงานด้วยตัวเองร็อกซาน่ามีลูกกับอเล็กซานเดอร์และลูกของเธอถูกลอบสังหารหลังจากอเล็กซานเดอร์เสียชีวิตและเธอได้มีอิทธิพลในราชสำนักเพียงช่วงสั้นๆนอกจาก3คนหลักนี้ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่มีบทบาทในบันทึกทางประวัติศาสตร์เป็นคนรักทางการเมืองที่หนังไม่ได้เล่าเช่นบาซินีเธอเป็นลูกสาวของขุนศึกเปอร์เซียผู้เคยลี้ภัยในราชสำนักของฟิลิปซึ่งเป็นพ่อของอเล็กซานเดอร์เป็นเวลาหลายปีทำให้เธอเติบโตอย่างมีการศึกษาตะวันตกและคาดว่าอาจรู้จักอเล็กซานเดอร์ตั้งแต่เด็กเธอแต่งงานกับแม่ทัพกรีกและหลังจากสามีเสียชีวิตเธอกลายเป็นภรรยาของอเล็กซานเดอร์อย่างไม่เป็นทางการมีลูกด้วยกันคือเฮราคลีสซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นทายาทที่ชอบทำมากที่สุดหากลำดับเรื่องราวทั้งหมดแต่สุดท้ายก็ถูกลอบสังหารในสงครามแย่งอำนาจหลังจากอเล็กซานเดอร์เสียชีวิตพานคาสเตหรือแคมปัสปีเป็นนางสนมชาวเทสซาเลียนและได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่อเล็กซานเดอร์มีความสัมพันธ์ด้วยและอเล็กซานเดอร์ยกให้อาเพเลสจิตรกรนักวาดภาพผู้ตกหลุมรักเธอผ่านปลายผู้กันทอเลสทริสหรือมินิเซียเป็นราชินีของชนเผ่าอเมซอนที่นำทัพหญิงนักรบ300คนเดินทางไกล25วันเพื่อมาหาอเล็กซานเดอร์ที่เมืองเฮอร์เคเนียจุดประสงค์ของเธอไม่ใช่ทางการเมืองแต่มาเพื่อตั้งครรภ์กับอเล็กซานเดอร์เท่านั้นโดยเธอเชื่อว่าลูกของชายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดกับหญิงผู้กล้าหาญที่สุดจะเป็นยอดมนุษย์อเล็กซานเดอร์ตกลงและใช้เวลาร่วมกับเธอ13วันจากบันทึกที่เล่าตรงกันในหลายแหล่งก่อนที่เธอจะกลับไปยังอาณาจักรของตนพร้อมของขวัญจากเขาแหล่งข้อมูลที่กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ได้แก่เคอร์ทิอุสดิโอโดรัสและจัสตินซึ่งต่างระบุรายละเอียดคล้ายคลึงกันเช่นจำนวนวันความตั้งใจของทาเลสทรีสแต่สตราโบโทเลมีและอาริสโตบูลัสกลับปฏิเสธว่าเป็นเพียงเรื่องแต่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงและในจดหมายของอเล็กซานเดอร์เองก็ไม่มีการเอ่ยถึงเรื่องนี้เลยเรื่องนี้จึงยังเป็นปริศนาค้างคาอยู่จนถึงทุกวันนี้คลีโอฟิสราชินีผู้ปกครองเมืองมัสกาในอินเดียซึ่งเป็นเมืองที่ต่อต้านการรุกรานของอเล็กซานเดอร์อย่างแข็งขันที่สุดเมืองหนึ่งเรื่องราวของเธอมีความน่าสนใจตรงที่มีการกล่าวหาว่าเธอได้ใช้ความเสน่หาของตนเองเพื่อรักษาอาณาจักรและมีสัมพันธ์กับอเล็กซานเดอร์และมีบุตรชายกับเขาเธอตั้งชื่อลูกน้อยของเธอว่าอเล็กซานเดอร์เช่นกันแต่เคอร์ติอุสกลับปฏิเสธไกลๆว่าความจริงไม่แน่ชัดว่าใครเป็นพ่อของเด็กกันแน่เจ้าหญิงสตาเตราและเจ้าหญิงพาริสติสพิธีวิวาห์ที่เมืองซูซาเจ้าหญิงเปอร์เซียที่อเล็กซานเดอร์แต่งงานด้วยเพื่อรวมราชวงศ์เปอร์เซียและกรีกเข้าด้วยกันพิธีอันยิ่งใหญ่ถูกจัดขึ้นอย่างหรูหราอลังการมีการสร้างห้องสำหรับคู่บ่าวสาวถึง92ห้องท้องพระโรงประดับประดาด้วยพรมสีม่วงและสีแดงเลือดหมูที่ทอด้วยทองคำมีแขกเข้าร่วมงานเลี้ยงถึง 9,000 คนและทุกคนจะได้รับถ้วยทองคำสำหรับใช้ในพิธีค่าใช้จ่ายทั้งหมดในงานนี้มีมูลค่ามหาศาลถึง 9,870 ทาเลนต์มีมูลค่าเทียบเท่ากับเงินบาทในปัจจุบันประมาณ 12,500 ล้านบาทชีวิตของ2เจ้าหญิงต้องจบลงด้วยโศกนาฏกรรมหลังจากอเล็กซานเดอร์เสียชีวิตได้ไม่นานด้วยความหึงหวงของร็อกซาน่าขณะนั้นราชินีร็อกซาน่าซึ่งกำลังตั้งครรภ์พระโอรสของอเล็กซานเดอร์ซึ่งต่อมาคืออเล็กซานเดอร์ที่4เกิดความหึงหวงและหวาดระแวงในตัวสตาเตราเธอเกรงว่าหากสตาเตรามีทายาทหรือแม้แต่มีชีวิตอยู่ก็อาจเป็นภัยต่อสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของลูกตนเองร็อกซาน่าได้วางแผนลอบสังหารสตาเตราโดยร่วมมือกับเพอร์ดิคัสผู้สำเร็จราชการในขณะนั้นเธอใช้จดหมายปลอมล่อลวงให้สตาเตราและน้องสาวไดรเพทิสมาพบเมื่อทั้งสองมาถึงก็ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมร่างของเจ้าหญิงทั้งสองถูกโยนลงไปในบ่อน้ำและบ่อนั้นก็ถูกกลบด้วยดินเพื่อทำลายหลักฐานอเล็กซานเดอร์มหาราชคือบุคคลที่กล้ารักในแบบที่เขาเป็นไม่เคยซ่อนไม่เคยปฏิเสธแม้อยู่ในยุคที่ความรักเพศเดียวกันอาจยังไม่มีคำจำกัดความสมัยใหม่เขาไม่เคยทำให้คนรักต้องซ่อนตัวและเขาให้เกียรติทั้งชายและหญิงอย่างเท่าเทียมเขาไม่เพียงพิชิตโลกด้วยดาบแต่ยังพิชิตหัวใจด้วยความรักที่ไร้ขอบเขตโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ